ครับสวัสดีครับนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการคูณทศนิยมกันนะครับก่อนจะไปเรียนกันครูขอแนะนำตัวนิดนึงก่อนนะครับครูชื่อนายบุญบันดาลภูลพันธ์ชื่อเล่นครูเพลงนักศึกษาชั้นปีที่ 4จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์คณะครุศาสตร์สาขาวิชาคณิตศาสตร์โดยอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์ครูจะมาทำการสอนแทนครูอ้อมนะครับโดยที่วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการคูณทศนิยมกับจำนวนนับโดยใช้ความหมายของการคูณนะครับนักเรียนครับครูขอถามนักเรียนนะครับการคูณคืออะไรครับนักเรียนติ๊กตอกติ๊กตอกการคูณก็คือการนับเพิ่มหรือการบวกเพิ่มครั้งละเท่ากันตัวอย่างเช่น2คูณ10หมายถึงอะไรครับนักเรียน2คูณ10หมายถึง2กลุ่มของ10หรือ2คูณ10เท่ากับ10บวกกัน2ครั้งนะครับนักเรียนแล้วถ้าเป็น4คูณ5ล่ะจะเท่ากับเท่าไหร่ครับ4คูณ5จะเท่ากับ5บวกกัน4ครั้งนะครับนักเรียนแล้วถ้าเป็นการคูณทศนิยมกับจำนวนนับล่ะครับนักเรียนจะใช้วิธีการเดียวกับจำนวนนับคูณกับจำนวนนับได้ไหมครับคำตอบก็คือได้นั่นเองการคูณทศนิยมกับจำนวนนับตัวอย่าง6คูณ 2.5 จะเท่ากับเท่าไหร่ครับนักเรียน6คูณ 2.56คูณ 2.5 จะเท่ากับ 2.5 บวกกัน6ครั้งนั่นเองบวกทศนิยมธรรมดาเลยนะครับนักเรียน 2.5 บวกกัน6ครั้งจะเท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับ15นั่นเองข้อต่อไปถ้าเป็น 2.5 คูณ6นะครับนักเรียนจะเท่ากับเท่าไหร่2.5 คูณ 6 จะเท่ากับ6บวกกัน2ครั้งแล้วบวกกับอีก 0.5 ซึ่ง 0.5 เนี่ยมันจะเท่ากับครึ่งหนึ่งของ6นะครับนักเรียนเพราะว่า 0.5 เนี่ยมีค่าเท่ากับครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งของ6ก็คือ3นั่นเอง6บวก6บวก3จะเท่ากับเท่าไหร่ครับนักเรียนจะเท่ากับ15นั่นเองถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจครูก็จะมีโจทย์ปัญหากับรูปภาพมาประกอบนะครับเพื่อความเข้าใจของนักเรียนมากยิ่งขึ้นนะครับมีไม้กระดานยาวอยู่ 2.5 แผ่นนะครับแต่ละแผ่นเนี่ยยาวอยู่6เมตรนำมาเรียงต่อกันจะได้กี่เมตรซึ่งเรามีไม้กระดานเนี่ยยาวอยู่เต็มเนี่ยครับ2แผ่นซึ่งแต่ละแผ่นเนี่ยยาวอยู่6เมตรแล้วอีก 0.5 แผ่นล่ะครับนักเรียนแต่ละแผ่นยาว6เมตรอีก 0.5 แผ่นจะเท่ากับเท่าไหร่ครับ 0.5 แผ่นก็จะเท่ากับครึ่งหนึ่งของ6นั่นเองก็จะเท่ากับ3จากภาพนะครับ6บวก6บวก3จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ15นั่นเองครับนักเรียนจากตัวอย่างที่1และ2เราจะได้ว่าการคูณมีสมบัติอะไรครับการคูณก็จะมีสมบัติการสลับที่นั่นเองครับนักเรียนมาดูตัวอย่างข้อต่อไปกันเลยนะครับตัวอย่างข้อที่3 0.7 คูณ 3จะเท่ากับ
เท่าไหร่ครับนักเรียนเราจะใช้สมบัติการสลับที่ของการคูณเข้ามาช่วยนะครับข้อนี้ 0.7 คูณ 3 จะเท่ากับ 3 คูณ 0.7 ทีนี้ล่ะง่ายเลย 3 คูณ 0.7 จะเท่ากับ 0.7 บวกกันกี่ครั้งครับนักเรียนจะเท่ากับ 0.7 บวกกัน 3 ครั้งนั่นเอง แล้วเท่ากับเท่าไหร่ครับ 0.7 บวกกัน 3 ครั้งจะเท่ากับ 2.1 นั่นเองต่อไปครูจะมีกิจกรรมให้นักเรียนทำไปพร้อมๆกับครูนะครับ ซึ่งครูจะให้นักเรียนทำใส่ในสมุดหรือเศษกระดาษก็ได้นะครับ ให้นักเรียนแสดงวิธีทำไปพร้อมๆกันกับครูแล้วเลือกคำตอบที่ถูกต้องจาก4ตัวเลือกนี้นะครับเริ่มทำกันเลยนะครับนักเรียนวิธีทำ3คูณ 0.04 จะเท่ากับเท่าไหร่ครับนักเรียน3คูณ 0.04 จะเท่ากับ 0.04 บวกกัน 3 ครั้งได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่ครับนักเรียนติ๊กตอกติ๊กตอกได้คำตอบเท่ากับ 0.12 0.12 มีในตัวเลือกไหมมีไหมครับนักเรียนมีนั่นเองคำตอบก็คืององูนะครับนักเรียนมาดูข้อต่อไปกันเลยนะครับนักเรียน 1.2 คูณ 5วิธีทำโดยข้อนี้ครูจะใช้สมบัติอะไรครับนักเรียนครูจะใช้สมบัติอะไรเข้ามาช่วยครับสมบัติการสลับที่นั่นเอง 1.2 คูณ 5จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ5คูณ 1.2 ซึ่ง5คูณ 1.2 จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ 1.2 บวกกันกี่ครั้งครับนักเรียน1.2 บวกกัน 5 ครั้งนั่นเองแล้ว 1.2 บวกกัน 5 ครั้งได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่ครับนักเรียนติ๊กตอกติ๊กตอก1.2 บวกกัน 5 ครั้งจะเท่ากับ 6.0 นั่นเองเราก็ไปดูที่ตัวเลือกนะครับ 6.0 อยู่ข้อไหนครับ 6.0 อยู่ข้อคอควายนั่นเองคำตอบก็คือคอควายนะครับไปดูข้อต่อไปกันเลย4คูณ 1.021 วิธีทำ4คูณ 1.021 เท่ากับเท่าไหร่ครับนักเรียนเท่ากับ 1.021 บวกกัน 4 ครั้งนั่นเอง 1.021 บวกกัน 4 ครั้งเท่ากับเท่าไหร่ครับนักเรียนติ๊กตอกติ๊กตอก 1.021 บวกกัน 4 ครั้งจะเท่ากับ4.084 นั่นเองมีไหมในตัวเลือก 4.084 อยู่ข้ององูนั่นเองจากที่เราทำการคูณทศนิยมกับจำนวนนับมาเราจะทำได้โดยอะไรครับนักเรียนจากการคูณทศนิยมกับจำนวนนับ
ทำได้โดยการบวกทศนิยมนั้นซ้ำๆกันนะครับนักเรียนและการคูณทศนิยมกับจำนวนนับนั้นมีสมบัติอะไรครับนักเรียนสมบัติอะไรมีสมบัติการสลับที่นั่นเองครับนักเรียนนี่ก็จะเป็นการบ้านนะครับให้นักเรียนทำลงใส่สมุดนะครับพอทำเสร็จแล้วให้นักเรียนถ่ายรูปส่งมาในกลุ่มนะครับวันนี้ครูก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเราก็มาเจอกันวันพฤหัสนะครับครูขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับนักเรียน